ที่เราเดือดร้อนทุกวันนี้ก็เพราะกายนั่นเองต้องพากินหลับนอนขับถ่ายตลอดเวลาเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายกินทุกวันถ่ายทุกวันหายใจทุกวันอาบน้ำทุกวันซักผ้าทุกวันตลอดของการดำรงชีวิตอยู่และเราได้อะไรไปก็ทิ้งกายที่เราโดยรักษาในคิดว่าหวงแหนว่าเป็นของเรามันไปจากเราโดยที่มันไม่ใยดีกับเราเลยนี่หรือคือกายนี่หรือคือของเราเมื่อเราละความยินดีต่อกายนี้แล้วละความยินร้ายต่อกายแล้วรู้เนี่ยก็จะอิสระสโรราบต่อความจริงกราบแล้วกราบอีกต่อธรรมที่พระองค์ทรงตรัสแสดงไว้ว่ากายนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาสังสารวัฏจบภพจบชาติจบตรงนี้เมื่อรู้มีหลักเมื่ออะไรนั่นน่ะรู้ก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นนั้นสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นในสุดก็คือรูปคือกายนี้นั่นเองให้เราอยู่กับของจริงคือกายทุกคนมีกายเป็นของจริงหมดนั่นกายภายในมีอะไรบ้างเป็นของจริงทั้งหมดมีอะไรมีกระดูกมีม้ามปอดตับหัวใจไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารเก่าอาหารใหม่นี่คือของถูกหมดสิ่งที่เราคิดน่ะมันออกนอกกายสิ่งที่เราจำก็จำเรื่องนอกกายนั้นเราต้องไปค้นฟ้าหาความจริงของสดที่มันอยู่ในกายเราโดยที่กายนี้ไม่ได้หลอกลวงเลยเป็นของจริงที่มีอยู่ทุกคนเมื่อรู้เข้าเห็นความจริงของกายแล้วกายนี้คืออะไรคือธรรมอันเป็นธรรมชาติรู้ได้เข้าถึงความจริงในกายรู้ก็จะสิโรราบต่อความจริงหมอบกราบต่อความจริงนี่หรือคือที่พระองค์ทรงตรัสว่าธรรมะพอใจดวงรู้นี้เห็นความจริงประจักษ์แล้วว่ากายของเราทั้งหมดล้วนรวมตัวมาจากธาตุทั้งสี่ของแข็งในกายคือกระดูกของอ่อนในกายคือน้ำของร้อนในกายก็คือความอบอุ่นของเย็นก็คือลมที่ไหลพัดผ่านเข้าสู่ร่างกายเมื่อเรามีกายเดียวอยู่เนี่ยเราก็จับที่กายเดียวกายมันนิ่งอยู่แล้วสิ่งที่เคลื่อนไหวก็คือลมหายใจเรามีกายเป็นหลักดินที่เราทานไปในกายที่เป็นอาหารพืชผักผลไม้เมื่อทานเข้ามาในกายแล้วมันก็ผ่านออกไปสิ่งที่เหลือก็คือร่างกายที่ถูกเติมแต่งจากลมหายใจให้มีชีพจรมีออกซิเจนมีชีวิตอยู่ได้แล้วได้จากน้ำที่มาให้ความชุ่มชื้นที่ไปต่อเติมน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเสลดในกายเราให้ไหลคล่องตัวดินที่อยู่ในกายเราก็มีความชุ่มฉ่ำเกิดขึ้นผมงอกเล็บยาวอวัยวะภายในทุกเซลล์ในร่างกายของเราก็ถูกพัฒนาเปลี่ยนเซลล์ใหม่ไปเรื่อยเซลล์เก่าก็ตายไปความร้อนที่อยู่ในกายก็เกิดขึ้นเพราะลมหายใจที่หายใจเข้าเป็นประจุไฟฟ้าที่ทำให้เกิดสันดาปในกายทำให้พลังงานความร้อนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องพอลมหายใจเข้าไปออกซิเจนทำให้เกิดไฟเกิดขึ้นไฟจึงไม่ดับเมื่อเราไม่เติมลมเข้าไปเมื่อไรไฟก็มอดดับลงมานั้นเมื่อไฟนั้นมอดดับลงแล้วความร้อนอุณหภูมิในกายเราดับลงสิ้นเพราะลมหายใจหยุดหลังจากนั้นก็เหลือเพียงแค่ของเหลวกับของแข็งของเหลวที่อาศัยอยู่ในของแข็งคือกายเราก็จะระเหยออกเป็นธรรมชาติหลังจากที่ร่างกายนั้นหมดสภาพแล้วไหลคืนสู่ธรรมชาติจนเหลือร่างกายเหือดแห้งลงเหลือเพียงแค่ก้อนดินผมกระดูกเล็บฟันหนังต่างๆก็ผุก่อนสลายลงหมดสิ้นนี่หรือคือกายนี่หรือคือของเราไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า
แล้วรู้ก็ว่างเปล่าความคิดมันก็มาอาศัยกายจึงได้ก่อความคิดเกิดขึ้นความรู้สึกก็ต้องอาศัยกายเดิมความรู้สึกไม่ได้มีความคิดไม่ได้มีความจำไม่ได้มีและการรับรู้ไม่มีเลยก็เพราะกายนี่เองเป็นต้นเหตุจึงได้รับรู้ได้ทางอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายจึงส่งเข้ามาถึงความรู้สึกที่กายและส่งต่อไปที่มโนคือใจและมโนนี้เดิมก็ไม่มีมโนมีแค่จิตดวงเดียวมาอาศัยกายบวกกับวิญญาณธาตุจึงทำให้เกิดการรับรู้เกิดขึ้นมีมโนคือใจเป็นดวงแรกมโนก็แตกกายพันธุ์กลายเป็นเวทนาในมโนคือความรู้สึกที่ใจแต่เป็นความจำได้หมายรู้ที่มโนเป็นสัญญาในใจแต่เป็นสังขารความคิดที่ใจเพราะมีข้อมูลจากสัญญาแล้วก็มีการรับรู้เรียกวิญญาณวิญญาณในที่นี้คือวิญญาณของขันธ์ห้าคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองเป็นจักขุวิญญาณเป็นต้นอันนั้นเมื่อร่างกายนี้เป็นที่อาศัยของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย่อยแตกสลายไปคือสู่ธรรมชาติวิญญาณของขันธ์ก็แตกสลายไปด้วยเวทนาของขันธ์ก็ดับไปด้วยสัญญาของขันธ์ก็ดับไปด้วยแล้วสังขารของขันธ์มันก็ดับไปสิ้นสิ่งนี้คือความจริงที่มันปรากฏมีแล้วอยู่ในตัวเราเพราะนั้นไม่ต้องศึกษาอะไรเลยศึกษากายฐานของกายทั้งหมดนี่แหละมันมาจากไหนมาจากพ่อและแม่และสิ่งที่มันปรากฏขึ้นออกจากกายทั้งหมดจะเป็นความคิดที่ปรุงแต่งก็ตามสัญญาหรือเวทนาต่างๆสิ่งต่างๆนี้มันมีได้เพราะกายก็ในเมื่อเรามาทำลายความยึดมั่นถือมั่นต่อกายแล้วอันเป็นความจริงเป็นธรรมธาตุธาตุรู้ที่มันเคยเวียนว่ายแต่เกิดเป็นธาตุรู้ของวิชามันก็จะแตกดับสลายตัวไปเองในหมดสิ้นเพราะไม่มีอะไรให้เกาะแล้วจิตที่ซ่อนอยู่ในธาตุรู้ที่มันไม่ได้มีอะไรเลยขาวสะอาดว่างเปล่าที่มันถูกวิญญาณธาตุขังไว้เวียนว่ายแต่เกิดเมื่อเราตัดภพตัดชาติได้ด้วยการทำลายวิญญาณธาตุเสียนั้นก่อนที่เราจะมาทำลายวิญญาณธาตุก็ต้องทำลายสิ่งที่วิญญาณธาตุมาหลงไหลก็คือกายเรียกว่ารูปนี้ธาตุทั้งสี่แล้วก็มาทำลายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสิ่งต่างๆนี้มันรวมตัวมันชั่วขณะหนึ่งและก็สร้างปัญหาให้เราก็มากมายมีภาระต่อความรู้สึกมีภาระต่อความจำมีภาระต่อความคิดและมีภาระต่อการรับรู้ซ้ำกายนี้ก็จะเป็นภาระอันยิ่งยวดที่เราเดือดร้อนทุกวันนี้ก็เพราะกายนั่นเองต้องพากินหลับนอนขับถ่ายตลอดเวลาเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายกินทุกวันถ่ายทุกวันหายใจทุกวันอาบน้ำทุกวันซักผ้าทุกวันอย่างนี้จำเจตลอดของการดำรงชีวิตอยู่และเราได้อะไรไปก็ทิ้งกายที่เราได้รักษาในคิดว่าหวงแหนว่าเป็นของเรามันไปจากเราโดยที่มันไม่ใยดีกับเราเลยมันไม่ได้ยินดีกับเราแต่เราถักที่ไปหลงยินดีกับกายนี้ที่เป็นโครงสร้างกระดูกม้ามปอดตับหัวใจเมื่อเราละความยินดีต่อกายนี้แล้วละความยินร้ายต่อกายแล้วรู้เนี่ยก็จะอิสระสโรราบต่อความจริงกราบแล้วกราบอีกต่อธรรมที่พระองค์ทรงตรัสแสดงไว้ว่ากายนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนละเขาเวทนานี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนละเขาจิตนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนละเขาธรรมชาติทั้งหมดนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนละเขานี่คือการคว่ำสังสารวัฏจบภพจบชาติจบตรงนี้ไม่ได้จบตรงไหนจบที่กายจบที่ใจจบที่รู้จบที่จิตนั้นให้เราตั้งใจกัน